วัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วจ้าพี่น้องจ้าเส้นทางจากชนบทจ้าพี่น้องมุ่งสู่กลับบ้านเมืองคุ้งสามจ้าเส้นทางนี้สิเป็นจั่งใดงามส่ำใดหิมะก็ยังโปรยปรายอยู่จ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวตามบีไปชมน้ำกันจ้า เ
จ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็กำลังไก่สิฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้องบีขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่มานั่งรถชมวิวหิมะข้างทางน้ำกันเป็นบรรยากาศที่สวยงาม ขาวโพลนไปหมดวีขอบคุณเด้อจ้าที่อยู่น้ำกันตั้งแต่ EP 1 จนฮอด EP 4 EP สุดท้ายจ้าพี่น้องนี่กระทั่งเข้าบ้านแล้วจ้ายิ่งบ่ายมากก็ยิ่งตกยิ่งนะตกมืดมือจ้าพี่น้องจ้าทางเข้าบ้านก็มืดมั่วจ้าพี่น้องจ้าชีวิตคนเฮามาบ่ทอกันเนาะจ้าเนาะอย่าก้าวกายและซ้ำเติมชีวิตคนอื่นเพราะบาแต่ละคนผ่านปัญหามาบ่คือกันกะมีมุมมองทัศนคติที่แตกต่างกันไปจ้าพี่น้องขอบคุณจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย